ว่ายเข้าว่ายอะไรเนี่ยเอาหันหลังให้มาทางนี้มันคลานแล้วไม่ได้ว่ายแล้วโอเคดีกว่าโอ้สาวๆตอนนี้น้ำขึ้นมากเรื่อยๆเดินยากมันจุดน้ำลึกเรื่อยๆน้ำกันได้แล้วมันเริ่มจะไม่แหวกแล้วรีบเดินเดี๋ยวไปไม่ได้ไม่จะถึงฝั่ง